เคยบอกว่าจะแต่งเพลงให้เราเราขอทวงคำสัญญานั้นได้ไหมมันเป็นรักแรกของมึงใช่ไหมฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอภิวัตสื่อนะคะก็วันนี้มาแล้วนะครับกับคลิปสปอย EP 12ใจหายอยู่เนาะทุกคนเนาะอีกแค่2 EP ก็จะจบแล้วอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาฟังสปอยกันพอหอมปากหอมคอกันเนาะทุกคนเพราะว่าเอ็มคิดว่า EP เนี้ยจะเป็น EP ที่พี่ไบรท์กับวินเนี่ยได้โชว์ฝีมือทางด้านการแสดงแบบเต็มรูปแบบเพราะ EP นี้นะครับค่อนข้างที่จะมีซีนอารมณ์เยอะก็เอาเป็นว่าวันนี้เอ็มก็จะมาเล่าถึงแนวทางความเป็นไปในเนื้อเรื่องของมันนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเราก็ไปรอชมในซีรีส์นะทุกคนเนาะจะได้ไม่หมดลุ้นกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับจากตัวอย่าง EP ที่12นะครับเราจะเห็นได้ว่าแพมได้มาแล้วใน EP นี้นะครับซึ่งหลายคนอาจจะรู้หรือยังไม่รู้นะครับแต่เอ็มขอทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับว่าแพมเนี่ยคือรักแรกของสารวัตรนะครับคือคนที่สารวัตรเคยชอบแต่ไม่เคยคบกันนะครับทุกคนหลังจากที่แพมมาหาสารวัตรแล้วนะครับก็มีการไปมาหาสู่พบปะกันอยู่บ่อยๆแล้วก็มีฉากที่ทายก็ได้ไปเห็นสารวัตรเนี่ยอยู่กับแพม2 ต่อ 2และอาจจะไปเห็นรูปคู่ของแพมกับสารวัตรใน IG ของแพมนะครับทำให้ทายเนี่ยรู้สึกสงสัยและเป็นกังวลอย่างมากเพราะทายเคยถามสารวัตรไปแล้วว่าสารวัตรเคยแอบชอบใครไหมสารวัตรก็บอกว่าเคยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่นั่นก็เดาไม่ยากเลยนะทุกคนเพราะดูจากการมาของแพมแล้วเนี่ยนั่นทำให้ทายมั่นใจได้ว่าแพมเนี่ยแหละคือรักแรกของสารวัตรทายเลยตัดสินใจถามออกไปว่าแพมคือรักแรกของสารวัตรใช่ไหมแต่สารวัตรก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบแต่ทายก็ไม่ได้ขยันขยอที่จะเอาคำตอบอะไรแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่เมื่อทายถามเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนทายก็จูบสารวัตรและก็กำลังจะดำเนินการสู่ขั้นตอนของการ make love แต่สารวัตรปฏิเสธเพราะให้เหตุผลว่าพรุ่งนี้มีเรียนนั่นแหละครับจึงทำให้ทายเนี่ยคิดมากขึ้นไปอีกว่าสารวัตรเนี่ยเปลี่ยนไปทายเนี่ยกลัวไปหมดทุกสิ่งกลัวว่าสารวัตรจะเบื่อและทิ้งเข้าไปทายคิดว่ายังไงรักแรกเนี่ยก็คือรักฝังใจต่อมานะครับทายก็ได้ไปเฝ้าสารวัตรที่ห้องซ้อมดนตรีเหมือนเดิมเพราะจะมีการแข่งขันวงดนตรีกันนะครับก็สารวัตรก็ไปซ้อมกับวง Control S นั่นแหละแต่ผิดตรงที่วันนี้ทายเนี่ยไม่สบายเขาท้องเสียบวกกับเครียดเรื่องสารวัตรและแพมอีกทุกคนนั่นยิ่งทำให้อาการของทายเนี่ยหนักไปใหญ่ทายมารอสารวัตรที่ห้องซ้อมในระหว่างที่รอนะครับทายที่ไม่สบายอยู่ก็วูบไปจากนั้นพี่มินและเพื่อนที่มาซ้อมดนตรีเหมือนกันเข้ามาเจอทายในห้องซ้อมดนตรีที่นอนหมดสภาพอยู่นะครับเขาจึงได้เข้ามาช่วยทายนะครับในระหว่างที่พี่มินกำลังจะพาทายไปโรงพยาบาลนะครับสารวัตรก็มาเจอพอดีสารวัตรรีบวิ่งเข้าไปแต่ก็โดนพี่มินกันไว้แล้วพี่มินได้พูดกับสารวัตรว่าแฟนมึงยังดูแลไม่ดีเลยมึงจะมาเรียกร้องทำส้นตีนเลยวะและอีกคำพูดหนึ่งที่แทงใจคนอย่างเรามากนะทุกคนคือถึงกูจะเฮี้ยกับคนทั่วไปแต่กับคนที่กูรักกูไม่เคยเฮี้ยกับเขานะจากนั้นนะครับพี่มินก็ยอมปล่อยทายให้กับสารวัตรนะครับแล้วพวกเขาก็พากันไปที่โรงพยาบาลพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บทายก็ได้รับการรักษานะฮะผ่านไป2 ชั่วโมงทายเนี่ยออกมาจากห้องฉุกเฉินแล้วก็มาพบกับแพมที่ยืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินกับสารวัตรซึ่งนั่นทำให้เขายิ่งน้อยใจเข้าไปใหญ่ทายเลยเลือกที่จะโทรหาให้แก๊งพระเอกมาลาเพราะว่าไม่อยากกลับกับสารวัตรแต่พอสารวัตรได้ยินอย่างนั้นนะครับสารวัตรก็ไม่รอช้าเขาก็ได้เข้าไปเคลียร์กับทายนะครับแต่ทายก็ไม่ฟังนะครับทายโวยวายและพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดที่เขากังวลที่เขาอัดอั้นตันใจออกมาหมดซึ่งฉากนี้แหละทุกคนจะทำให้เราเสียน้ำตาทายโวยวายไม่หยุดและได้พูดประโยคนึงออกมาว่าสารวัตรกูพร้อมแล้วมึงจะบอกเลิกกูก็ได้นะแพมสารวัตรได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็อึ้งไปพักใหญ่ก่อนจะบอกให้ทายเนี่ยใจเย็นนะเขาก็คุยกันแล้วก็พากันกลับห้องไปส่วนแพมนะครับสารวัตรก็โทรให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยมารับกลับไปนะครับพอถึงห้องพวกเขาเนี่ยก็มีการเคลียร์ใจกันยกใหญ่สารวัตรบอกกับทายว่ายังไงเนี่ยก็จะไม่ยอมเลิกเด็ดขาดสารวัตรตอบทุกปัญหาที่ทายสงสัยนะครับสารวัตรบอกว่าสำหรับแพมแล้วเนี่ยเขาแค่รู้สึกชอบแต่เขาไม่ได้อยากเรียนรู้ไม่ได้อยากเข้าใจแต่สำหรับทายนั้นน่ะมันตรงกันข้ามเขาเนี่ยอยากเรียนรู้ทายอยากเข้าใจทายจากนั้นนะครับสารวัตรก็ได้โทรหาแพมเพื่อคลายความกังวลของทายว่าสารวัตรกับแพมเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยปลนะครับฉากที่แพมบอกว่าสารวัตรเนี่ยแต่งเพลงให้แพมในนิยายเนี่ยเอ็มรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับเราต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าในซีรีส์จะเป็นยังไงนะครับส่วนเนื้อเรื่องของแมนกับพี่ทายนะครับสามารถดูคลิปแยกได้นะครับเป็นได้ทำคลิปบทสรุปความรักของแมนกับทายมาแล้วนะครับแต่จะบอกว่าตัวละครคนนี้ที่โผล่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมีชื่อว่าพี่บีมนะครับเป็นพี่เลี้ยงฝึกงานของพี่ทายที่แอบชอบพี่ทายอยู่ด้วยนะครับซึ่งนั่นก็คือมารหัวใจของแมนนั่นเองนะฮะครับสำหรับเอ็มนะครับคิดว่าสำหรับการมาของแพมในครั้งนี้นะครับอาจจะทำให้เกิดเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นนะครับแต่ในเหตุการณ์แย่ๆนั้นนะครับก็ยังคงมีเรื่องดีๆอยู่นั่นก็คือทำให้ทายกับสารวัตรนะครับรักและเข้าใจกันมากขึ้นนะครับค
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเอ็มก็ขอสปอยเพียงเท่านี้นะครับเพื่อไม่ให้ทุกคนหมดสนุกหรือว่าหมดลุ้นกันนะครับแล้วก็มาฟังกันพอหอมปากหอมคอเนาะพอรู้ว่าแนวทางเส้นเรื่องของ EP นี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับยังไงถ้าเอ็มใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมยังไงนะครับเอ็มก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ฝากติดตามซีรีส์พอเราคู่กันด้วยนะครับทุกวันศุกร์3 ทุ่มครึ่งนะครับออนแอร์ทางไลน์ทีวีตอน4 ทุ่มครึ่งนะครับอีกแค่2 EP แล้วนะทุกคนจะจบแล้วเรามาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมพอเราคู่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ